우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 요한복음 6장 68절의 말씀으로 우리의 신앙을 확실하도록 하겠습니다. ขอทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพและยืนยันความเชื่อด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อที่68นะครับด้วยกันว่า 시몬 베드로가 대답하되 주여 영생의 말씀이 계심에 우리가 니게로 가오리이까. 아멘. พระองค์ทรงถือถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์อาเมน 우리 옆에 분을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신에게 영원히 사는 복을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบพระพรที่ให้ท่านมีชีวิตนิรันดร์ 아멘. 하나님께서 우리에게 영원히 사는 복을 주셨는데 그것이 영생입니다. พระเจ้าทรงให้พระพรแก่เรานั่นคือพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์ครับ 요한복음 17장 3절에 보면 ถ้าเราดูในยอห์นบทที่17ข้อ3นะครับ 영생은 하나님과 그가 보내신 예수 그리스도를 아는 것이 영생이라 그랬습니다. ชีวิตนิรันดร์นั้นคือการที่รู้จากพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระองค์ทรงประทานมาให้ 우리가 이 사실을 고백할 수 있고 알 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะรู้ถึงความจริงในเรื่องนี้และสารภาพในความจริงนี้ได้คืออะไรครับ 성령의 조명으로만 가능한 거예요. โดยผ่านการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดเผยให้เราได้รู้ครับ 여러분 지금 세상에서 나오는 얘기 중에요. ทุกท่านครับในคำพูดที่โลกนี้กำลังพูดกันอยู่นะครับ 요즘 워낙에 세계적으로 기후 문제도 생기고 เนื่องจากตอนนี้มีปัญหาเรื่องโลกร้อน 전쟁과 홍수가 일어나니까 มีน้ำท่วมมีสงคราม 지금 미국과 일본에서는요. อย่างที่อเมริกาหรือญี่ปุ่นนะครับ 재난 벙커라는 것을 갖다가 개인적으로 사가지고 집 앞에다 심는 거예요. เขาเลยเริ่มซื้อบังเกอร์แล้วไปฝังหน้าบ้านเขาไว้ครับ 그 얘기는 뭡니까? หมายความว่าอะไรครับ 살겠다는 ห 거거든요. มายความว่าเขาอยากจะมีชีวิตรอด 죽지 않겠다는 거거든요. เขาพยายามที่จะไม่ตาย 그 재난 벙커를 갖고 온다 해서 죽지 않고 계속 살 수 있습니까? แล้วทุกท่านคิดว่าอยู่ในบังเกอร์หลบภัยและจะมีชีวิตได้ตลอดไหมครับ 여러분 우리가 영원히 사는 길은 ทุกท่านครับทางเดียวที่เราจะมีชีวิตนิรันดร์ 그 비싼 재난 벙커가 우리를 영원히 살게 하는 것이 ไม่ 아니라 ใช่บังเกอร์ราคาเป็นล้านครับที่ให้เรามีชีวิตนิรันดร์ 여러분들의 믿음에 대한 고백입니다. แต่เป็นคำสารภาพแห่งความเชื่อของเราต่างหากครับ 시편 18장 1절에서 2절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรมสดุดีบทที่18ข้อ1ถึง2นะครับ 그렇게 돼 있습니다. เขียนไว้แบบนี้ครับ 나의 힘이 되신 여호와여 내가 주를 사랑하다이다. ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์รักพระองค์ 하나님이 우리의 힘이 되시기 때문에 우리는 그 하나님을 사랑하기만 하면 됩니다. เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังของเราครับเราก็เพียงแค่รักพระเจ้าก็เพียงพอครับ 그때 하나님이 우리의 요새가 되시고 방패가 되시고 바위가 되시고 모든 피할 방법을 주시는 แล้ว 거예요. ในตอนนั้นเองครับที่พระยาเวห์จะทรงเป็นศิลาเป็นป้อมปราการเป็นผู้ช่วยกู้ของเราครับ 오늘 여호와께서 하시려는 것이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 เพราะฉะ 하겠습니다. นั้นวันนี้เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อสิ่งซึ่งพระยาเวห์จะทำครับ 다시 한번 여러분들의 영생이 재난 벙커가 아닌 재에서 재사함을 받았다는 사실을 믿으시기 바랍니다. เพราะฉะนั้นขอให้เรายืนยันและเชื่ออีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตนิรันดร์ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับบังเกอร์หลบภัยแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรานะครับ 오늘 여호와께서 하시려는 것이라는 제목인데요. เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ของเราคือสิ่งซึ่งพระยาเวห์จะทำครับ 여호와께서 무엇을 하시려는 것이냐. แล้วพระยาเวห์จะทำอะไรครับ 그 전에 먼저 그걸 누구에게 하시려고 하는 거냐가 중요한 겁니다. ก่อนที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าจะทรงทำอะไรเราต้องรู้ก่อนครับว่าพระองค์จะทรงทำด้วยกันกับใคร 하나님은 사람과 함께 하기를 원하시는 พระ 거예요. เจ้าต้องการที่จะทำโดยผ่านมนุษย์ครับ 그 사람에게 하시려고 하는 거예요. แล้วพระองค์ต้องการที่จะทำการงานของพระองค์โดยผ่านมนุษย์ 그럼 저와 여러분들은 전부 하나님 보시기에 사람이지요. งั้นในมุมมองของพระเจ้าเราเป็นมนุษย์ถูกไหมครับเราเป็นคน 사람을 갖다 우리 한국말은 참 표현이 좀 달라요. 사람이라는 말이 있고 인간이라는 말이 있어요. คือในคำเกาหลีนะครับมีคำว่ามนุษย์และมีคำว่าคน 근데 여기는 지금 우리 한국 사람분들도 계시고 태국 분들도 계시고 필리핀 분도 계세요. แล้วในนี้มีทั้งคนไทยคนเกาหลีคนฟิลิปปินส์ 그럼 정확하게 얘기하면 งั้นถ้าพูดชัดเจนนะครับ 태국 사람, 한국 사람, 필리핀 사람입니까? คือภาษาเกาหลีมันเป็นเกาหลีคนไทยคนแล้วก็ฟิลิปปินส์คนนะครับคือลำดับคำมันไม่เหมือนกัน 태국이 먼저고 사람이 뒤인가요? ไทยต้องมาก่อนหรือคำว่าคนต้องมาก่อนครับ 한국이 먼저고 사람이 뒤인가요? หรือว่าเกาหลีต้องมาก่อนแล้วคนค่อยไปอยู่ข้างหลัง 문법을 떠나서 태국말이 그럼 아주 정확하게 표현하는 것 คื 같아요. อภาษาไทยมันชัดเจนมากครับ
문법이랑 상관없이요. ไม่เกี่ยวข้องกับแกมมามันนะครับ 태국 사람이 맞지요. คนไทยถูกแล้วครับ 콘타이가 돼야죠. ต้องเป็นคนไทย 사람이 먼저입니다. คำว่าคนต้องมาก่อนนะครับ 태국이 먼저고 그 다음에 사람이 아니라 ไม่ใช่ว่าไทยมาก่อนแล้วค่อยมีคนตามหลัง 필리핀이 먼저고 그 다음에 사람이 아니라 ไม่ใช่ว่าฟิลิปปินส์มาก่อนแล้วคนค่อยตามมา 먼저 사람이고 필리핀이고 แต่ต้องเป็นคนก่อนแล้วค่อยเป็นประเทศ 사람이고 ต้อง 태국이에요. เป็นคนก่อนแล้วค่อยไทย 우리는 먼저 사람이었어요. เราเป็นคนครับ 어느 날 태국 사람이 되고 어느 날 한국 사람이 되고 어느 날 필리핀, 일본 사람이 된 อยู่ 거지요. มาวันหนึ่งก็กลายเป็นคนไทย อยู่มาวันหนึงก็เป็นคนเกาหลี เป็นคนฟิลิปปินส์เป็นคนญี่ปุ่น 처음부터 여러분들이 태국 사람이었고 처음부터 여러분들이 한국 사람이었습니까? แล้วเราเป็นคนไทยตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ 처음부터 우리는 ตั้ง 사람이었어요. แต่แรกเราเป็นมนุษย์ครับ 사람인 아담의 후손이었어요. มนุษย์เป็นลูกหลานของอาดัม 근데 이 사람은요, แต่มนุษย์นี้นะครับ 이 사이가 있어요. 사이가. มีสิ่งที่เรียกว่าระหว่างมนุษย์อยู่ครับ 사람은요 서로 의지하면서 살도록 돼 มนุษ 있습니다. ย์เป็นตัวตนที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน 사람은 홀로 살 수 있는 사람인 것이 사람이 아니에요. มนุษย์ไม่สามารถพูดได้ครับว่าอยู่โดยลำพังและจะเรียกว่ามนุษย์ได้ 사람은 누군가를 의지하면서 살도록 그렇게 창조가 돼 있는 거예요. เพราะว่ามนุษย์ถูกสร้างให้พึ่งพาบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่การทรงสร้างแล้วครับ 그러면서 그 사람이 그 자기랑 관계되는 사람들과의 거리를 두고 사이를 두고 살아가도록 돼 있는 것이 인간이에요. แล้วมนุษย์เป็นตัวตนที่ถูกสร้างไว้ให้มีระยะห่างซึ่งกันและกันด้วย 그래서 사람은요 เพราะฉะนั้นมนุษย์ครับ 관계예요. จึงเป็นความสัมพันธ์ครับ 그래서 사람은 하나님과의 관계가 있어야 되고 เพราะฉะนั้นสำหรับมนุษย์แล้วจำเป็นที่จะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้า 다른 사람과의 관계가 있어야 และ 돼요. ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ซึ่งกันและกัน 근데 그 관계에 있어서 중요한 게 뭐냐? แต่ว่าในความสัมพันธ์นั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ 그 사이 거리를 둬야 되는 거예요. คือต้องมีระหว่างครับต้องมีระยะห่างระหว่างเขา 우리가 하나님과 함께 하지만 เราอยู่ร่วมกับพระเจ้า 하나님이 우리와 함께 해주시지만 และพระเจ้าทรงยอมอยู่ร่วมกับเรา 우리는 그 하나님과 사이가 있어야 돼요. แต่เราต้องมีระยะห่างในเวลาเดียวกันด้วยครับ 거리가 있어야 ต้อง 됩니다. มีระยะครับ 그게 바로 하나님은 창조주고 우리는 피조물인 นั่น 거예요. คือความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างและเราเป็นสิ่งทรงสร้างครับ 서로 부부끼리 하나 돼서 같이 함께 해야죠. เหมือนกับที่สามีภรรยาอยู่ร่วมกันและเป็นหนึ่งเดียวกัน 그러나 때로는 남편과 아내가 거리와 사이가 있어야 돼요. แต่ในบางช่วงเวลาสามีและภรรยาต้องมีระยะห่างที่เป็นเวลาของเขา 부모 자식이 함께하는 게 얼마나 좋습니까? ลูกกับพ่อแม่อยู่ด้วยกันดีแค่ไหนครับ 그러나 부모와 자식 간에 거리와 사이가 있어야 돼요. แต่ต้องมีระยะห่างและระหว่างนั้นอยู่ครับ 그걸 이해해야 됩니다. เราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ 기본이 인간의 기본이 그거예요. เพราะนี่คือพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ 하나님과 함께하고 다른 사람과 함께 하지만 อยู่ร่วมกับพระเจ้าอยู่ร่วมกับคนอื่น 그 함께하기 위해서 사이를 두는 거예요. แต่เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันเราจำเป็นที่จะต้องมีสเปซครับ 그게 인간입니다. นั่นคือมนุษย์ 그 인간만 유일하게 말을 할 수 있는 거예요. และมีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นครับที่พูดได้ 여러분 우리보다 훨씬 힘이 세고 큰 코끼리가 말하는 거 ทุก 봤습니까? ท่านเคยเห็นตัวที่ใหญ่กว่าหนักกว่าแข็งแรงกว่าอย่างช้างพูดได้ไหมครับ 저 태국에 그 악어 농장감에 있는 그 입이 큰 악어가 우리보다 입이 얼마나 더 큰데 그 악어가 이야기하는 거 แล้ว 봤습니까? จระเข้ที่ปากใหญ่กว่าเราอย่างในฟาร์มจระเข้เราเคยเห็นจระเข้พูดได้ไหมครับ 사람만 말을 하는 มีแค่ 거예요. มนุษย์ครับที่พูด 그 사람의 말이요 แล้วคำพูดของมนุษย์นะครับ 얼마나 중요하냐 하면 สำคัญขนาดไหน 그 말이 때로는 꽃이 되고 독이 되는 거예요. ในบางครั้งคำพูดของมนุษย์อาจจะเป็นดอกไม้กับเขา หรืออาจจะเป็นพิษต่อเขาก็ได้ 그래서 여러분 사람은 말로 시작한다고 생각하시면 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นขอให้เราคิดง่ายๆครับว่ามนุษย์เริ่มต้นจากคำพูดครับ 우리의 진짜 시작이 언제서부터냐? จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร 말을 알아듣는 것부터가 คือการ 시작이에요. ฟังรู้เรื่องครับนั่นคือจุดเริ่มต้น 우리 한국말에 그런 말이 ใน 있습니다. ภาษาเกาหลีมีคำพูดแบบนี้ครับ 말을 잘 못 알아들을 때 เวลาฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับจะพูดแบบนี้ 기가 막혔다고 บอกว่า 얘기합니다. หูตัน 그래서 기가 막힌 경우도 있고 ก็จะมีเหตุการณ์ที่หูเขาตัน 그러니까 기가 막히니까 참 어쩔 수 없이 참 어렵다는 표현이기도 มัน 합니다. เป็นการบ่งบอกด้วยว่าเขาลำบากที่จะฟังด้วย 그래서 말을 한다는 것이 그렇게 중요한 เพราะฉะ 거예요. นั้นการพูดเนี่ยสำคัญมากครับ 우리는 말로 변화가 되는 거예요. เพราะเราเปลี่ยนแปลงโดยผ่านคำพูดนะครับ 여러분들이 지금 뭔가를 하고 계시는 것은
บางสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ 지속해서 꾸준히 하고 있는 건 누구한텐가 말을 들었기 때문에 그렇게 된 สิ่ง 거예요. ที่เราทำอย่างต่อเนื่องอยู่ก็เพราะว่าเราได้ยินคำพูดนั้นจากใครบางคน 그래서 우리는 나를 변화시키려고 유명한 사람들의 말, 위대한 사람들의 말을 듣고 따라가는 ผู้ 거예요. คนมากมายก็เลยติดตามคำพูดที่มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง 그런가 하면은요. แต่ว่าในเวลาเดียวกันครับ 전에도 말씀드렸지만 이 말은 꼭 입으로만 하는 말이 아니라 เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าคำพูดนั้นมันไม่ใช่มีเพียงแค่คำพูดที่เปล่งเสียงออกมา 입으로 하는 말보다 더 중요한 게 묵언, 말을 안 하는 สิ่ง 거예요. ที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคือคำพูดที่ไม่เปล่งเสียงครับหรืออวัจนภาษา 말을 안 한다고 해서 진짜 안 하는 거냐? การที่เขาไม่พูดแสดงว่าเขาไม่พูดจริงหรือเปล่า 표정으로 하는 เขา 거예요. กำลังพูดโดยสีหน้าของเขาครับ 자세로 하는 เขากำ 거예요. ลังพูดโดยท่าทีของเขาครับ 행동으로 하는 โดย 겁니다. ผ่านการกระทำของเขาครับ 그게 때로는 더 중요한 แล้ว 말이죠. สิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดหรืออวัจนภาษาที่สำคัญยิ่งกว่า 그래서 이 사람은요. เพราะฉะนั้นมนุษย์นะครับ 말을 하는 존재이기 때문에 관계 속에 있어요. เป็นตัวตนที่พูด เพราะฉะนั้นมนุษย์เป็นผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ครับ 그래서 어른들이 이 직장이나 사업체에 가서 가장 힘들어하는 게 เพ 뭐지요? ราะฉะนั้นเวลาผู้ใหญ่ไปทำงาน สิ่งที่ลำบากใจมากที่สุดคือเรื่องอะไรครับ 일이 아니라 사랑 관계인 ไม่ใช่งาน 겁니다. นะครับแต่เป็นความสัมพันธ์มนุษย์ 사람은 일 때문에 힘든 것이 아니라 관계 때문에 힘든 거예요. มนุษย์ไม่ได้ลำบากเพราะงานที่เขาทำแต่เขาลำบากเพราะความสัมพันธ์มนุษย์ครับ 다시 말하면 서로 소통이 안 되는 คำพูด 거예요. ใหม่ก็คือสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง 서로 각자의 생각이 다른 และ 거예요. ต่างฝ่ายมีความคิดที่แตกต่างกัน 그래서 말로 상처를 ก็ 주고받습니다. เลยให้บาดแผลด้วยคำพูดซึ่งกันและกันครับ 그래서 우리 인간이 하나님으로부터 엄청난 이 능력을 부여받은 것이 바로 말하는 เพ 건데요. ราะฉะนั้นหนึ่งในสิทธิอำนาจหรือกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ได้รับจากการทรงสร้างของพระเจ้าคือการที่มนุษย์สามารถพูดได้ 그래서 중요한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนั้นคืออะไร 우리가 먼저 말을 하기 전에 먼저 해야 될 것이 뭐냐? 하나님의 말씀이 있어야 되는 거예요. สิ่งที่เราต้องทำก่อนที่จะพูดคือเราต้องมีพระวจนะคำของพระเจ้าก่อนที่เราจะพูดครับ 그래서 여러분 하나님으로부터 들은 말씀이 있어야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเราจึงต้องมีพระวจนะที่เราได้ฟังจากพระเจ้า 더 정확하게 얘기하면 하나님으로부터 들리는 말씀이 있어야 ถ้า 돼요. พูดให้ชัดเจนไปยิ่งกว่านั้นคือเราต้องมีพระวจนะที่เราได้ยินอย่างชัดเจนครับ 여러분 우리는 룻기서를 알고 ทุกท่าน 있습니다. ครับเรารู้จักพระธรรมนางรูธถูกไหมครับ 룻기 1장에 보면 룻에 대한 얘기가 나오죠. ถ้าเราดูในพระธรรมนางรูธบทที่1นะครับเป็นเรื่องราวของนางรูธ 룻과 같이 똑같은 환경 속에 있는 오르바라는 여자도 แล้ว 있습니다. ก็มีหญิงที่ชื่อโอบาครับที่เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน 그 여자 다 나옴이라는 여자의 며느리예요. ผู้หญิงทั้งสองคนนี้เป็นลูกสะใภ้ของคนที่ชื่อว่านาโอมี 그 흉년 때문에 เพราะกันดานอาหาร 피난을 왔다가 เขาเลยอพยพ 이제 자식들을 남편들을 다 잃고 แล้วเสียสามีทั้งสองคน 다시 자기네 고향으로 돌아가려고 할 때 แล้วในตอนที่เขาจะกลับไปสู่บ้านเกิดของพวกเขา 나오미가 두 며느리들에게 얘기를 했어요. นาโอมีได้พูดกับลูกสะใภ้ทั้งสองคนแบบนี้ครับ 이제 더 이상 너네들은 우리와 같이 있을 이유가 ว่า 없다. มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาอยู่กับเราอีกต่อไปแล้ว 그러니까 너희들 각자 고향으로 เพราะฉะ 돌아가라. นั้นกลับไปที่บ้านเกิดของเธอ 똑같은 환경 속에서 สภาพแวดล้อมเดียวกัน 똑같은 상황 속에서 나오미가 똑같이 얘기를 했어요. สภาพการเดียวกันนาโอมีพูดพร้อมกันครับ 근데 룻은 แต่นางรูธ 어머니한테 한 말이 있고 มีสิ่งที่เขาพูดกับแม่สามีของเขา 그 오르바라는 여자는 말 없이 그냥 입 맞추고 갔어요. โอบาก็แค่จุมพิษและก็จากไป 똑같은 상황 속에서 똑같은 말을 했어요. สภาพการเดียวกันได้ยินสิ่งที่พูดเหมือนกันครับ 근데 그 말씀이 하나님의 말씀으로 들리는 사람은 달랐어요. แต่คนที่ได้รับฟังเป็นพระวจนะ หรือพระสุรเสียงของพระเจ้าเขาแตกต่างครับ 어머니의 백성이 나의 백성이 되고 어머니의 하나님이 나의 하나님이 되리라. ประชากรของแม่จะเป็นประชากรของลูก พระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของลูก 그 고백을 하고 เขาได้สารภาพแบบนี้ 나오미 시어머니 나오미를 쫓았어요. เขาก็เลยเดินตามนาโอมีต่อไปครับ 근데 오르바는 그대로 돌아갔어요. แต่โอบากลับไปที่บ้านเกิดของเขา 여러분 나오미라는 시어머니가 두 며느리를 두고 뭐라고 얘기를 했느냐? ทุกท่านครับคนที่ชื่อนาโอมีนะครับเขาพูดยังไงกับลูกสะใภ้ทราบไหมครับ 내 딸아 이렇게 얘기 안 เขาไม่ได้ 했어요. บอกว่าลูกของฉันไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ 두 명한테 동시에 이야기한 เขา 거예요. พูดกับสองคนพร้อมกันในเวลาเดียวกัน 내 딸들아. ว่าเราลูกสาวของฉัน 두 명한테 똑같이 이야기했는데 เขาพูดเนื้อหาเดียวกัน 한 명은 그 말이 하나님의 그 속에서 하나님의 음성을 들은 แต่ 거예요. คนหนึ่งได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าในสิ่งที่ได้ยินเหมือนกัน 한 명은 하나님의 음성을 듣지 못한 กับ 거예요. มีคนหนึ่งไม่ได้ยินครับ 그 결과 และผลลัพธ์นั้น
서로 각자 다른 길로 갔어요. จึงไปในทางที่แตกต่างกันครับ 그 결과를 여러분들이 잘 알고 และผลลัพ 계시잖아요. ธ์นั้นเราก็รู้ดีถูกไหมครับ 그래서 우리는 이 땅을 살아가면서요. เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ 내가 말을 하고 듣기 전에 해야 될 것이 뭐냐? ก่อนที่เราจะฟังและก่อนที่เราจะพูดสิ่งที่เราต้องทำก่อนหน้านั้นคืออะไร 이게 하나님의 말씀이 들려져야 เราต้องได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าก่อนครับ 본 내가 다른 사람들에게 전하는 말씀이 있게 되는 거야. เราถึงจะมีพระวจนะที่จะถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ครับ 그런 말씀이 없으면요. ถ้าไม่มีพระวจนะที่เราได้ยินนะครับ 할 말이 없든지 아니면 다른 말을 합니다. เราจะไม่มีอะไรจะพูดหรือพูดเรื่องอื่นไปเรื่อยครับ 그래서 오늘 그것을 말씀을 통해서 확인을 하면요. ขอให้เรายืนยันสิ่งเหล่านี้โดยผ่านเนื้อหาของเราในวันนี้ครับ 오늘 본문 내용은 เนื้อหาของข้อพระธรรมหลักในวันนี้ 하나님이 소돔과 고모라 성을 멸하겠다고 말씀하시고 พระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าจะทรงทำลายเมืองโสโดมและโกโมรา 거기에 대해서 아브라함이 이제 중보 기도를 하는 내용이에요. แล้วอับราฮัมอธิษฐานเผื่อในเหตุการณ์นี้ 근데 첫 번째로 우리가 먼저 생각해야 될 것이 뭐냐면 แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงก่อนเลยนะครับ 하나님이 아브라함한테 계속해서 약속하신 게 뭐지요? อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมมาโดยตลอดครับที่ผ่านมา 낳을 수 없는 아이를 사람 보기엔 낳을 수 없는 아이를 계속해서 주시겠다는 거예요. พระองค์ทรงสัญญาว่าจะประทานบุตรที่มนุษย์ไม่สามารถให้เกิดขึ้นได้ 그냥 주시면 되지. แค่พระเจ้าให้มาเฉยๆก็ได้ 그다음에 아이를 낳을 수 없는 상황에 있는 사람을 불러서 왜 주느냐 이거죠. ทำไมพระเจ้าต้องเลือกและเรียกคนที่ไม่สามารถมีลูกได้ แล้วมาบอกว่าจะให้ลูกกับเขา 그것도 약속을 한 แล้ว 거잖아요. มากไปกว่านั้นพระเจ้าให้เป็นสัญญาด้วย 그 낳을 수 없는 아이를 주시겠다고 한 약속의 내용이 แล้ว 뭡니까? เนื้อหาของคำสัญญาที่พระเจ้าจะให้ลูกเนี่ยคืออะไรครับ 아들을 주시겠다는 พระเจ้าบอก 거잖아요. ว่าจะให้ลูกชาย 근데 그 의미는 뭐냐 แล้ว 이거죠. ความหมายนั้นคืออะไรล่ะครับ 그 약속의 의미는 창조의 ความ 의미예요. หมายของคำสัญญานี้คือความหมายของการทรงสร้างครับ 낳을 수 없는 아이를 낳게 해주시겠다는 의미는 การที่เด็กที่ไม่สามารถเกิดมาได้ แต่พระเจ้าจะให้ 없는 데에서 있게 하시는 นั่นหมายความ 거잖아요. ว่าจากไม่มีตัวตนกลายเป็นมีตัวตน 있을 수 없는 데에서 있게 해주신다는 จาก 거잖아요. สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ 그래서 그 약속은 단순한 약속이 아니라 เพราะฉะนั้นคำสัญญานี้จึงไม่ใช่คำสัญญาเฉยๆนะครับ 하나님이 처음부터 이 땅을 창조하신 창조의 แต่ 약속이에요. เป็นคำสัญญาแห่งการทรงสร้างที่เป็นการเริ่มต้นทุกสิ่งครับ 내용적으로 보면 새로운 시작의 ถ้าเรา 약속이에요. ดูในด้านของเนื้อหามันคือการเริ่มต้นใหม่ครับ 다시 말해서 창조의 능력을 아브라함에게 주시겠다는 หรือ 겁니다. ถ้าพูดใหม่ก็คือฤทธานุภาพแห่งการทรงสร้างพระเจ้าจะทรงมอบให้กับอับราฮัม 다시 말해서 하나님 자신이 능력의 하나님이라는 หรือถ้า 거예요. พูดใหม่ก็คือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฤทธานุภาพ 그 능력은 어디까지냐? 미래까지라는 แล้ว 거예요. ฤทธานุภาพนี้เชื่อมไปสู่อะไรเชื่อมไปสู่อนาคต 그걸 육신적인 약속을 통해서 영적인 사실을 깨닫게 하는 거예요. พระเจ้าทรงให้เขานั้นตระหนักในด้านฝ่ายวิญญาณโดยผ่านคำสัญญาทางด้านเนื้อหนังครับ 그러면서 기다리게 하신 거예요. และให้เขารอคอย 단 때와 기한은 너희가 알 바 아니라 แต่วาระและช่วงเวลาไม่ใช่เรื่องของเจ้า 그렇게 말씀하시다가 이제 지난주에 내년 이맘때쯤 주신다고 말씀하신 พระเจ้า 거잖아요. ตรัสแบบนี้และหลังจากนั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพระเจ้าบอกว่าจะให้ในปีหน้าในฤดูกาลนี้ 그 약속 속에서 แล้วในคำสัญญาเหล่านี้ครับ 하나님께서 육신을 갖고 아브라함을 찾아오신 พระ 거예요. เจ้าทรงมาหาอับราฮัมโดยที่พระองค์ทรงมาในร่างของเนื้อหนัง 그러면서 이제 같이 동행했던 그 천사들 두 명은 소돔과 고모라 성으로 가고 แล้วทูตสวรรค์สององค์ก็ไปสู่เมืองโสโดมและกโมรา 하나님이 가시기 전에 아브라함한테 미리 자신이 하고자 하는 것을 알려주신 และก่อน 거예요. ที่พระองค์จะทรงเสด็จไปพระเจ้าทรงตรัสให้อับราฮัมรู้ถึงสิ่งที่พระองค์จะทรงทำครับ 여러분 우리는 미래를 알 수도 없고 알아서도 안 됩니다. ทุกท่านครับเราไม่สามารถรู้อนาคตได้และรู้ไปก็ไม่ได้ช่วยครับ 그건 우리의 알아야 되는 부분이 เพราะ 아니에요. มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรู้ 하나님께서만 하실 수 있는 거예요. เป็นสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ 근데 하나님이 그 미래에 일어날 일을 하나님께서는 믿는 자에게는 주신다는 แต่ 거예요. สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระเจ้าจะทรงมอบให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ 하나님을 믿고 따르는 자에게 숨기지 않는다는 นั่นหมาย 거지요. ความว่าพระเจ้าจะทรงไม่ปิดซ่อนสิ่งที่พระองค์จะทรงทำแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ครับ 그래서 하나님과 아브라함의 관계는 숨기지 않는 관계가 된 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับอับราฮัมจึงกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรซ่อนและไม่มีอะไรปิดบังครับ
다시 말하면 그게 약속의 관계가 되는 หรือ 거예요. ถ้าพูดใหม่ก็คือมันคือความสัมพันธ์ของการมีพันธสัญญาครับ 여러분 이 땅에 사는 우리도 마찬가지지 ทุกท่านครับ 않습니까? แม้กระทั่งเราที่ใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้เองก็เช่นเดียวกัน 나와 저 사람과의 관계는 뭘로 이루어지나요? ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาคนนั้นมีอะไรเป็นจุดเชื่อมครับ 그 말이 증거를 하는 겁니다. คำพูดเป็นหลักฐาน 내가 어떤 사람과의 관계는요. ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับใครบางคนนะค 내가 รับ 그 사람한테 어느 정도까지 말을 하느냐가 곧 เรา 관계예요. พูดเรื่องขนาดไหนนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างเราครับ 숨기지 않고 나의 모든 것을 얘기해 줄 수 있다? ไม่มีอะไรปิดซ่อนสามารถพูดทุกสิ่งทุกอย่างของเราได้ 당연히 그건 가깝다는 증거지요. นั่นเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราใกล้ชิดกัน 함께 한다는 증거지요. เป็นการบ่งบอกว่าเราอยู่ร่วมกัน 그래서 우리가 하나님께서 아브라함에게 하신 약속은 เพราะฉะนั้นสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับอับราฮัมนี้ 아브라함이 믿었기 때문에 하나님을 믿었기 때문에 하신 เป็น 약속이에요. สัญญาที่พระเจ้าทรงทำเพราะอับราฮัมเชื่อพระเจ้าครับ 물론 처음부터 믿은 것이 아니라 แน่นอนครับว่าอับราฮัมไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรก 계속해서 발전하면서 믿은 거지요. แต่เขาเติบโตไปเรื่อยๆจนเขาเชื่อ 저와 여러분들도 이건 마찬가지입니다. งั้นสำหรับเราก็เช่นเดียวกันครับ 우리가 하나님을 진짜 믿으면 ถ้าเราเชื่อพระเจ้าจริง 하나님은 하나님이 하시고자 하는 일을 우리에게 숨기지 않으신다는 ๆ พ 거예요. ระเจ้าจะไม่ซ่อนสิ่งที่พระองค์จะทรงทำในอนาคตครับ 그럼 하나님께서 아브라함에게 말씀하여 이루고자 하시는 것이 뭡니까? งั้นสิ่งที่พระยาเวห์จะทรงทำให้สำเร็จตามที่ตรัสไว้แก่อับราฮัมคืออะไรครับ 그게 오늘 본문 내용인데요. นั่นคือเนื้อหาของข้อพระคัมภีร์หลักในวันนี้ 아브라함을 강대한 나라로 만들겠다는 จะให้ 거예요. เป็นประชาชาติใหญ่โตครับ 아브라함을 통해서 강대한 나라를 시작하시겠다는 แล้ว 거예요. โดยผ่านอับราฮัมจะเป็นจุดเริ่มต้นของประชาชาติที่ยิ่งใหญ่ 그럼 여러분 아브라함을 통해서 강대한 나라는 이루고 저와 여러분들을 통해서는 어떻게 하시겠다는 งั้น 겁니까? พระเจ้าบอกว่าโดยผ่านอับราฮัมพระเจ้าจะให้เกิดประชาชาติใหญ่โต แล้วโดยผ่านเราล่ะครับ 이미 수천 년 전에 하나님이 아브라함을 불러서 강대한 나라를 만드시겠다 그랬어요. พระเจ้าเมื่อหลายพันปีที่แล้ว พระองค์ทรงเลือกอับราฮัมและบอกอับราฮัมว่าจะให้เกิดประชาชาติใหญ่โตโดยผ่านเจ้า 근데 그 강대한 나라라는 뜻 속에는 แต่ว่าในความหมายของคำว่าประชาชาติใหญ่โตนะครับ 위대한 백성이라는 뜻도 같이 포함이 되어 있는 거예요. มีความหมายของประชากรของอาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ด้วยครับ 여러분 나라에는 반드시 백성이 있어야 ทุก 되잖아요. ท่านครับในประเทศต้องมีประชากร 강한 나라가 유지가 되려면 위대한 백성이 있어야 되는 ถ้าจะ 거예요. ให้ประเทศที่ยิ่งใหญ่ประเทศที่ใหญ่โตสามารถรักษาประเทศนั้นได้ต้องมีประชากรที่ยิ่งใหญ่ด้วย 하나님께서는 먼저 믿은 아브라함에게 강대한 나라를 만들기를 시작하셨고요. พระเจ้าทรงเริ่มต้นใช้อับราฮัมในการสร้างประชาชาติใหญ่โต 그 이후에 믿는 자들에게는 และแก่ผู้ที่เชื่อหลังจากอับราฮัมนี้ 그 강대한 하나님 나라의 위대한 백성으로 삼으시겠다는 พระอ 거예요. งค์ทรงให้พวกเขาเป็นประชากรที่ยิ่งใหญ่เพื่อรักษาประเทศใหญ่โตนี้ครับ 또 그 강대한 나라와 위대한 백성이 합쳐져서 만들어지는 것이 하나님의 나라인 แล้ว 겁니다. แผ่นดินของพระเจ้าคือการที่สองสิ่งนี้รวมกันนั่นแหละครับคือแผ่นดินของพระเจ้า 그리고 하나님이 말씀하셨어요. แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสแบบนี้ครับ 천하 만민이 아브라함으로 인하여 복을 받을 것이다. ประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้รับพรเพราะอับราฮัม 고작 한 사람을 통해서. แค่ผ่านหนึ่งคน 그래서 여러분 한 사람이 중요한 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่หนึ่งคนสำคัญมากครับทุกท่าน 늘 말씀드리지만 성경은 เหมือนกับที่พูดมาโดยตลอดนะครับพระคัมภีร์ 때로는 아주 심플한 거예요. บางครั้งมันเรียบง่ายมากครับ 첫 번째 아담으로 인해서 죄가 โดย 들어왔고 ผ่านอาดัมคนแรกทำให้บาปเข้ามาในโลก 두 번째 아담 마지막 아담인 그리스도를 통해서 구원이 들어온 โดย 거예요. ผ่านอาดัมคนสุดท้ายอย่างพระเยซูคริสต์ความรอดได้เข้ามาในโลกใบนี้ 한 사람의 역사들이 쌓여져서 이루어지는 역사가 성경의 역사입니다. การงานของหนึ่งคนรวมกันจึงกลายเป็นประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์ครับ 여기 한 사람이 중요한 거예요. หนึ่งคนจึงสำคัญมาก 우리가 결과를 알고 있잖아요. เรารู้ผลลัพธ์ดีถูกไหมครับ 아브라함 한 사람을 하나님이 부르셔서 พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมหนึ่งคน 자식을 얻게 했어요. ให้มีลูก 육신의 자식은 여럿이지만 언약 속의 자식은 한 ลูก 명이에요. เนื้อหนังอาจมีหลายคนนะครับแต่ลูกในพันธสัญญามีเพียงแค่หนึ่งคน 처음부터 하나님은 그 한 명을 통해서 역사하시겠다 그랬어요. แล้วตั้งแต่แรกพระเจ้าทรงบอกอย่างชัดเจนว่า โดยผ่านหนึ่งคนที่พระเจ้าทรงสัญญานั้นจะทำให้ประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้น 그래서 그 이삭을 통해서 두 명의 자녀가 나왔죠. และโดยผ่านอิสอักก็เลยมีลูกอีกสองคน 그 두 명의 자녀 중에 한 명인 야곱을 통해서 12명의 자녀가 나왔어요. แล้วในลูกสองคนนั้นคนที่โดยผ่านคนที่ชื่อยาโคบก็ได้มีบุตรอีกลูกอีก12 คน 그 12명으로부터 시작된 70명의 그 후손들이
애굽으로 들어간 거예요. แล้วลูกหลานที่มาโดยผ่าน12คนนี้ก็กลายเป็น70คนและเข้าสู่อียิปต์ 그래서 그 애굽에서 마지막으로 나올 때는 แล้วตอนออกมาจากอียิปต์ตอนสุดท้าย 민족을 이루어 갖고 나온 ออ 거예요. กมาเป็นชนชาติครับ 여러분 그게 한 사람의 ทุกท่าน 역사입니다. ครับนี่แหละครับคือประวัติศาสตร์ของหนึ่งคน 그러니까 저와 여러분들 한 사람 한 사람이 소중한 นั่น 거예요. จึงเป็นเหตุผลที่เราแต่ละคนหนึ่งคนนั้นสำคัญมาก 그래서 우리는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 그 한 사람 한 사람이 중요하기 때문에 เพราะหนึ่งคนสำคัญ 이제 내가 나의 수준을 뛰어넘어야 돼요. เราจึงต้องก้าวข้ามระดับของเราได้แล้วครับ 우리 가정의 수준을 뛰어넘어야 ครอบ 돼요. ครัวของเราต้องก้าวข้ามระดับของครอบครัวของเรา 그 약속을 바라보고 우리는 มองไปที่พระสัญญานั้น 우리에게 맡겨진 더 많은 사람을 위해서 그 많은 사람들 쪽으로 나가야 되는 ม 거예요. องไปสู่ผู้คนมากมายที่พระเจ้าทรงมอบฝากไว้แก่เรา 여러분 예수를 믿는 것과 세상 신을 믿는 거랑은 달라요. ทุกท่านครับการที่เชื่อพระเยซูกับการที่เชื่อเทพของโลกเนี่ยแตกต่างกันนะครับ 예수를 믿는다는 건 이미 미래가 보장이 된 การ 거예요. ที่เราเชื่อในพระเยซูนั่นหมายความว่าอนาคตของเราได้รับการรับรองแล้ว 근데 세상 신을 믿는다는 건 미래가 보장이 안 된 แต่ 거예요. การที่เชื่อเทพของโลกนั่นหมายความว่าอนาคตไม่ได้ถูกรับรอง 그래서 세상 신을 믿는다는 증거가 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าเขานับถือเทพอื่นคืออะไร 세상 신을 믿는 사람들의 특징은 오직 자기 คน 자신이에요. ที่นับถือเทพอื่นนะครับในโลกเขามองเพียงแค่ตัวเองเท่านั้น 오직 우리 เขา 가정이에요. มองเพียงแค่ครอบครัวของเขาเท่านั้น 세상 신을 믿는다고 하면서 옆 사람을 도와준다? บอกว่านับถือเทพอื่น แต่ช่วยเหลือคนรอบข้าง 그건 정말로 보면 옆 사람을 도와주는 게 아니라 자기 자신을 위한 จริงๆ เขา 거예요. ไม่ได้ช่วยคนรอบข้างครับ แต่ว่าเขาทำเพื่อตัวเอง 그래서 우리는 시작이 누구로부터 시작되느냐가 중요한 거예요. เพราะฉะนั้นมันสำคัญที่ว่าเราเริ่มต้นจากใครครับ 아브라함의 모든 것은 아브라함으로부터 시작된 것이 아니라 하나님으로부터 시작된 거예요. ทุกสิ่งของอับราฮัมนั้นไม่ได้เริ่มต้นจากอับราฮัมแต่เริ่มต้นมาจากพระเจ้า 그런 하나님이 아브라함에게 명하신 말씀이 있어요. แล้วมีพระวจนะที่พระองค์ทรงบัญชาไว้แก่อับราฮัมครับ 왜 하나님은 아브라함을 부르셨느냐? ทำไมพระเจ้าถึงเรียกอับราฮัม 그 아브라함으로 하여금 โดยผ่านอับราฮัมคนนี้ 앞으로 있을 그의 자식들과 그 따르는 사람들에게 말씀을 전하려는 거예요. ให้เขานั้นถ่ายทอดพระวจนะแก่ลูกหลานและครอบครัวของเขาครับ 여호와의 도를 지켜서 여호와의 뜻을 지켜서 의와 공도 곧 정의와 공의를 지키면서 살라는 거예요. ให้รักษาพระมังคาของพระยาเวห์ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม 그래서 아브라함을 부른 이유는 아브라함만을 위한 것이 아니라 그 아브라함의 후대와 그 많은 같이 하는 사람들을 위해서 부르신 นั่นหมาย 거예요. ความว่าการที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมนั้นไม่ใช่เพื่อตัวเขาคนเดียว แต่เพื่อลูกหลานและครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเขา 그 아브라함을 메시지의 전달자로 삼으신 และ 거예요. พระองค์ทรงให้อับราฮัมเป็นผู้ถ่ายทอดเมสเสจนี้ 그 의와 공도라 그랬는데요. 정의와 공의입니다. เขียนไว้แบบนี้ครับว่าเป็นความชอบธรรมและความยุติธรรม 정의와 공도는요. 공의는요. 같이 사용되는 거예요. ความชอบธรรมและความยุติธรรมนะครับจะถูกใช้ร่วมกันเสมอ 올바른 정의는 뭐가 정의냐? 공의가 있는 것이 정의예요. อะไรคือความชอบธรรมครับความชอบธรรมคือการมีความยุติธรรมครับ 공의는 뭐가 공의냐? แล้วอะไรคือความยุติธรรมครับ 모든 사람들이 의롭다고 인정하는 것이 คือ 공의예요. การที่คนทุกคนยอมรับว่านั่นคือความชอบธรรมครับนั่นแหละเรียกว่ายุติธรรม 한국에서는 정의로운데 그게 다른 나라에서는 정의롭지 않다? 그럼 그건 정의가 아닌 ถ้า 거예요. สมมุติว่ามันคือสิ่งที่ชอบธรรมในเกาหลี แต่ในประเทศอื่นเรียกว่าไม่ชอบธรรมนั่นไม่เรียกว่าชอบธรรมนะครับ 그래서 공의가 될 수 없는 거예요. มันจึงไม่สามารถกลายเป็นความยุติธรรมได้ 태국에서도 의로우면 한국에서도 의로웠고 세계 같이 모든 사람이 인정하는 의로움이 돼야 그게 공의요. 그게 진짜 정의가 되는 거예요. ต้องเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกมองเห็นพร้อมมองเห็นร่วมกันว่ามันคือความชอบธรรมมันถึงจะกลายเป็นความยุติธรรมครั 그래서 บ 여러분들이 그걸 이해하시려면 แล้วถ้าเพื่อที่เราจะเข้าใจสิ่งนี้ 하나님은 어떤 พระ 하나님이냐? เจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน 심판과 구원의 하나님이세요. พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการพิพากษาและความรอดครับ 그걸 깨닫게 하시기 위해서 เพื่อที่พระเจ้าจะให้เราตระหนักในเรื่องนี้ 오늘 중보기도 하는 아브라함에게 하나님이 말씀하시는 พ 거예요. ระเจ้าจึงตรัสแก่อับราฮัมที่อธิษฐานเผื่ออยู่ครับ 하나님은 죄를 위해서 내려다보고 พระ 계시거든요. เจ้าเป็นผู้ที่มองบาปมาจากเบื้องบน 하나님은 위에 계셔서 죄를 내려다보시는데 พระองค์ทรงอยู่เบื้องบน และพระองค์ทรงมองลงมาที่ความบาป 우리가 죄를 지을 때 보면요. แต่ถ้าเราดูในตอนที่เราทำบาปนะครับ 하나님은 안 보이고 사람만 보이는 거예요. เราไม่มองพระเจ้าครับมองแค่มนุษย์ 우리가 죄를 지을 때 보면 사람들의 눈만 피하는 거예요.
ถ้าเราทำบาปนะครับเราจะมองแค่สายตาของผู้คน 위에서 바라보시는 하나님을 볼 수가 없는 เรา 거죠. มองไม่เห็นถึงพระเจ้าที่มองมาจากเบื้องบนครับ 그리고 우리는 우리 스스로는 양심의 가책만 느끼는 거예요. แล้วส่วนตัวเราก็แค่รู้สึกผิดในด้านมโนธรรมเท่านั้น 그래서 우리는요 날마다 하나님 위에서 바라보시는 그 하나님을 날마다 같이 바라봐야 돼요. เพราะฉะนั้นในทุกๆวันเราจึงต้องมองไปที่พระเจ้าที่พระองค์ทรงมองลงมาจากเบื้องบนครับ 위에서 바라보시는 그 하나님이 바로 정의와 공의의 심판과 구원의 하나님이라는 사실을 우리가 믿고 바라보셔야 돼요. และพระเจ้าผู้ทรงมองลงมาที่เรานั้นเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นพระเจ้าแห่งการพิพากษาและความรอด 또 우리는 정의와 공의를 우리 스스로 지킬 수 없기 때문에 하나님을 바라봐야 되는 겁니다. และเนื่องจากเราไม่สามารถรักษาความชอบธรรมและความยุติธรรมได้ด้วยกำลังของตัวเราเองเราจึงต้องมองไปที่พระเจ้าครับ 그래서 오늘 소돔의 심판 내용을 보면요. แล้วถ้าเราดูในเนื้อหาของการพิพากษาเมืองโสโดมในวันนี้นะครับ 처음에 아브라함의 시작은 จุดเริ่มต้นแรกของอับราฮัม 50명부터였어요. เริ่มจาก50ครับ 의로운 자 50명만 있으면 소돔과 고모라상을 멸하지 แล้ว 않으시겠습니까? ถ้ามีคนชอบทำ50 คนพระเจ้าจะละเว้นไหม 그게 40명, ลงมา40 50명에서 45명, 40명, 30명, 20명, 10명까지 내려가는 거예요. จาก 50 ลดมา45ลดมา40ลดมา30 20เหลือ10 아브라함이 어렵게 이야기할 때마다 하나님은 그걸 네, 다 허락하셨어요. ในทุกๆ ครั้งที่อับราฮัมพูดแบบหนักใจพระเจ้ายอมรับทุกครั้งครับ 오늘 여기서는 10명인데요. ในตรงนี้เขียนไว้ว่า10 คนถูกไหมครับ 예레미야 5장 1절에 보면 แต่ถ้าเราดูในพระธรรมเยเรมีบทที่5ข้อ1นะครับ 정의로운 자 한 명만 있으면 그 예루살렘 성을 멸하지 않겠다고 하나님은 말씀하셨어요. พระเจ้าบอกแบบนี้ครับว่าถ้าในเมืองเยรูซาเล็มมีคนชอบทำเพียง1 คนพระเจ้าจะไม่ให้เยรูซาเล็มพินาศ 그 이야기는 뭡니까? หมายความว่าอะไรครับ 하나님은 심판을 원하시는 것이 아니라 구원을 원하신다는 หมาย 거예요. ความว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่การพิพากษาแต่เป็นความรอดครับ 그러나 แต่ว่า 왜 심판하시느냐? ทำไมพระเจ้าต้องพิพากษา 구원이 구원되게 하시기 위해서 심판하시는 เพื่อ 거예요. ให้ความรอดเป็นดั่งความรอดพระเจ้าต้องพิพากษาครับ 그래서 저와 여러분들이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 올바르게 하나님을 이해하고 ขอให้เข้าใจพระเจ้าอย่างถูกต้อง 하나님이 하시려는 것이 무엇인지를 분명히 깨달으셔야 และขอ 됩니다. ให้เราตระหนักจริงๆครับว่าสิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำนั้นคืออะไร 오늘 33절에 보니까요. พอมาดูในข้อที่33ของวันนี้นะครับ 여호와께서 아브라함과 말씀을 마치시고 가시니 아브라함도 자기 곳으로 돌아갔더라 이렇게 말씀하셨어요. เขียนในพระวจนะไว้แบบนี้ครับว่าเมื่อพระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมจบลงแล้ว พระองค์ก็เสด็จไปส่วนอับราฮัมก็กลับไปที่ของเขา 여호와의 말씀은요. พระวจนะของพระยาเวห์นะครับ 어제나 오늘이나 영원히 동일하다 그랬어요. ไม่ว่าจะเมื่อวานวันนี้และสืบไปเป็นนิจพระองค์ก็ทรงเหมือนเดิม 그래서 성부 하나님은 말씀하시고 เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระบิดาทรงตรัสครับ 성자 하나님은 그 말씀을 성취하시고 พระบุตรเป็นผู้ที่ทำให้พระวจนะนั้นสำเร็จครับ 성령 하나님은 그 말씀을 깨달을 수 있도록 우리에게 조명하시고 พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะทรงเปิดเผยให้เราได้รู้ 보증하시는 거예요. และทรงรับรองครับ 그래서 그 말씀의 역사를 따라서 가는 거예요. แล้วให้พระวจนะนี้เกิดขึ้นตามการงานที่พระองค์ทรงวางไว้ 그래서 때로는 하나님께서 직접 성삼위 하나님께서 직접 우리에게 말씀하시는 거죠. เพราะฉะนั้นในบางครั้งพระเจ้าตรีการุภาพทรงตรัสแก่เราโดยตรงครับ 물론 기록된 말씀을 통해서죠. แน่นอนครับว่าโดยผ่านพระวจนะที่ถูกบันทึกเอาไว้ 그런가 하면 선지자와 전도자들을 통해서 사람을 통해서 말씀하세요. แล้วในบางครั้งพระองค์ก็ทรงตรัสผ่านมนุษย์และโดยผ่านผู้เผยพระวจนะ 그런가 하면 표적과 이적을 통해서 หรือในบางครั้งใช้หมายสำคัญต่าง 그림자와 예표를 통해서 말씀하세요. ๆ ทรงใช้เงาและหมายสำคัญของพระองค์ในการเปิดเผย 하나님은 이 말씀을 역사하시면서 일하시면서 인도하여 나가시는 และ 거예요. พระองค์ทรงนำโดยผ่านการงานที่สำเร็จโดยผ่านพระวจนะเหล่านี้ 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 그분의 일하시는 그 역사가 우리에게 그분의 그 역사하시는 이야기가 우리의 이야기가 돼야 되는 거예요. ให้การงานที่พระองค์ทรงทำนั้นกลายเป็นเรื่องราวของเราที่พระองค์ทรงทำครับ 또 그분의 승리가 우리에게 승리가 돼야 되는 거예요. ให้ชัยชนะของพระองค์เป็นชัยชนะของเรา 동시에 우리의 미래가 되는 แล้ว 거지요. ในเวลาเดียวกันนั่นจะกลายเป็นอนาคตของเรา 여러분 예수님이 십자가에서 ทุกท่านครับ 죽으셨잖아요. ในตอนที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 그 십자가에 두 팔을 벌리시고 พระองค์ทรงอ้าแขนทั้งสอง 그 못에 박히고 창에 찔려서 죽으신 และถูก 거잖아요. ตอกตะปูและถูกแทงด้วยหอกถูกไหมครับ 제가 이 벽에다 대고 운동을 해봤는데요. เดี๋ยวนี้อาจารย์ออกกำลังกายแบบว่าเอาหลัง
พิงกับกำแพงนะครับ 발을 들고 แล้วก็ยกขาขึ้น 두 팔을 벌려서 벽에다 대고 แล้วก็อ้าแขนสองข้างให้ติดกับกำแพง 온몸을 뒤에 다 붙이니까요. 쉬운 게 아니더라고요. รู้สึกว่าโอ้โหมันลำบากมากครับ 그냥 빈몸으로만 해도 힘든데 แค่ตัวเปล่าก็ลำบากเลยครับ 예수님이 십자가에서 แต่พระเยซูตึงบนไม้กางเขน 상상할 수 없는 못에 찍히시고 ถูกตอกด้วยตะปู 못에 박히시고 칼에 찔려서 창에 찔려서 ถู 죽으셨다고요. กหอกแทงสีข้าง 왜 예수님께서 그러한 고통을 겪고 죽으셨느냐 이거죠. แล้วทำไมพระเยซูต้องมีประสบการณ์กับความเจ็บปวดขนาดนั้นในการสิ้นพระชนม์ด้วยครับ 이 땅의 그 어떤 고통도 다 그 십자가에서 해결하셨다는 นั่นหมายความ 거잖아요. ไม่ว่าจะเป็นความทนทุกข์ในรูปแบบไหนในโลกใบนี้ก็ตามพระองค์ทรงมีชัยชนะแล้ว 그래서 그분이 그 십자가를 통해서 하신 승리가 우리의 승리가 되고 우리의 미래가 되는 거예요. นั่นจึงกลายเป็นว่าชัยชนะที่พระองค์ทรงมีชัยชนะบนไม้กางเขนจึงกลายเป็นชัยชนะของเรา 그리고 그 십자가를 통해서 죽음 가운데 승리하신 그 건세가 우리의 건세가 되는 และ 겁니다. สิทธิอำนาจของพระองค์ที่มีชัยชนะเหนือความตายกลายเป็นสิทธิอำนาจของเราเช่นกันครับ 근데 이 하나님께서 왜 이 말씀을 하시는 거지요? แล้วทำไมพระเจ้าถึงตัดเรื่องนี้ 말씀하시는 이유가 เห 뭡니까? ตุผลที่พระเจ้าทรงตรัสแก่เราคืออะไรครับ 이유는 한 가지예요. เหตุผลมีอย่างเดียวครับ 처음부터 끝까지 하나님이 우리에게 원하시는 것은 함께 하시는 거예요. ตั้งแต่แรกจนจบสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการแก่เราคือการที่ทรงอยู่ร่วมกับเราครับ 함께 하시는 이유는 뭐냐? เหตุผลที่พระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเราเพื่ออะไรครับ 그 함께 하는 자를 통해서 이 땅을 정복하고 다스리도록 하는 거예요. เพื่อที่จะให้มนุษย์ดำเนินชีวิตโดยการพิชิตสิ่งทั้งปวงครับ 실제적으로 우리는 아담이 하나님을 떠나기 전에 그 모습을 알고 และ 있잖아요. เรารู้จักถึงภาพนี้ตั้งแต่ในภาพที่ก่อนที่อาดัมจะเสื่อม 원래 있었던 일을 회복시켜 준다는 พระเจ้า 거예요. กำลังจะลื้อฟื้นสิ่งที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้ครับ 더 회복시켜 주시겠다는 และ 거죠. พระเจ้าจะทรงลื้อฟื้นให้มากยิ่งขึ้นด้วย 근데 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 하나님이 말씀을 마치시고 หลังจากที่พระยาเวห์ทรงตรัสเสร็จแล้ว 하나님은 가시고 롯은 자기가 있는 곳으로 돌아갔다 그랬어요. หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสแก่อับราฮัมแล้ว พระองค์เสด็จไปส่วนอับราฮัมกลับไปที่ของเขาครับ 하나님은 가시고 아브라함은 돌아갔다 그래서 하나님이 아브라함과 함께하지 않는 것이 มัน 아니잖아요. ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไปแล้วอับราฮัมกลับไปที่ของเขาแล้วเขาจะไม่ได้อยู่ร่วมกันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับ 하나님은 때로는 말씀으로 찾아오시고 아브라함한테 때로는 육신을 갖고도 찾아오셨잖아요. เพราะว่าพระเจ้าทรงมาหาอับราฮัมโดยผ่านพระวจนะด้วยและโดยผ่านเนื้อหนังด้วย 한낮에 더울 때 찾아오셨잖아요. มาทรงเสด็จมาในตอนที่ร้อนที่สุดของวันนั้น 그 의미는 하나님은 언제 어디서든지 함께 하실 수 있다는 걸 보여주신 และความ 거거든요. หมายนั้นบ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเขาไม่ว่าจะเมื่อไหร่และเวลาใดก็ตาม 근데 바로 하나님이 아브라함과 함께 영원히 함께 하시기 위해서 하시는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่พระเจ้าทรงทำเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับอับราฮัมจนถึงนิรันดร์คืออะไรครับ 헤어졌다가 잠시 떨어져 있는 거예요. คืออยู่ร่วมกัน 다 같이 함께 있다가 และแยกออกจากกัน 그리고 다시 또 함께 하시고. และกลับมาอยู่ร่วมกันอีกค 그러니까 รั้ง 떨어져 있다고 함께 안 하는 것이 아니라 이 떨어져 있든지 함께 하든지 함께 하시는 거예요. ไม่ใช่แยกขาดนะครับแต่มันคือการเว้นระยะ 근데 자기 자리로 돌아가시는 และ 거예요. กลับไปอยู่ในที่ที่พระองค์ควรอยู่ 그건 곧 뭐냐? 거리를 두고 사이를 두는 ห 거예요. มายความว่ามันคือการรักษาระยะห่างและคือการเว้นสเปซครับ 우리가 하나님과 영원히 함께 하는데 เราจะอยู่ร่วมกับพระเจ้าจนถึงนิรันดร์ 영원히 함께 한다 해서 하나님과 떨어져 있는 시간 없이 그냥 영원히 하나님과만 함께 한다는 게 และ 아니잖아요. ไม่ได้หมายความว่าอยู่ร่วมกันต้องตัวติดกันตลอดเวลาไม่ได้หมายความแบบนั้นถูกไหมครับ 함께 하지만 각자의 자리가 있는 อยู่ 거잖아요. ร่วมกันแต่ก็มีที่ที่เป็นของเรา 그 자리라는 건 뭐죠? และคำว่าที่ที่เป็นของเรานี่มันหมายความว่าอะไรครับ 자리라는 거 곧 그 사람을 의미하는 เป็น 거예요. การบ่งบอกถึงตัวตนของคนคนนั้นครับ 하나님은 하나님의 자리에, พระเจ้าทรงอยู่ในที่นั่งของพระองค์ 우리 피조물은 피조물의 자리에. เราที่เป็นสิ่งทรงสร้างก็อยู่ในที่ของสิ่งทรงสร้าง 그 각자의 자리에서 하나님과 함께하는 และ 거예요. อยู่ในที่ของเราและอยู่ร่วมกับพระเจ้า 그게 바로 선악과의 자리입니다. นั่นคือที่ของผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วครับ 그래서 하나님이 하시고자 하는 것이 있는데 เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงมีสิ่งที่พระองค์จะทรงทำ 그걸 어떤 사람과 함께하느냐? และพระองค์ทรงทำกับใคร 어떤 자리에 내가 있어야 되는지를 아는 자와 함께 하시는 พระอง 거예요. ค์ทรงทำร่วมกับผู้ที่รู้ว่าที่ของตนอยู่ที่ไหน 그 사람을 통해서 하나님이
하신다는 โดย 거예요. ผ่านคนเหล่านี้แหละครับที่พระเจ้าจะทรงทำ 그러니까 우리가 크게 할 수 있는 능력이 없어요. งั้นเราก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรใหญ่โตที่จะทำได้ถูกไหมครับ 하나님이 하시고자 하는 거, สิ่งที่พระเจ้าจะทรงท 하시려 하는 거에 우리가 할 수 있는 게 있습니까? ำมีอะไรที่เราสามารถช่วยได้ไหมครับ 아니요. 우리가 하나님 앞에서 할 수 있는 것은 하나님이 정해준 우리의 자리에 있는 거예요. ไม่ครับสิ่งที่เราสามารถทำได้คืออยู่ในที่ที่พระเจ้าทรงเลือกให้เราอยู่ 우리 장로님들 장로님의 자리에 계시는 อย่าง 거예요. ผู้ปกครองก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ปกครองครับ 우리 전도사님들 전도사의 자리에 있는 เรา 거예요. ผู้ช่วยเสียพิบาลก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วยเสียพิบาลครับ 한 소년이 있었어요. มีเด็กคนหนึ่งครับ 그 소년이 어릴 때 이제 동네에서 노는데 ตอนเด็กเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่หมู่บ้าน 그 소년은 배경이 우상징의 배경이었어요. ภูมิหลังบ้านของเขาคือนมัสการรูปเคารพครับ 근데 교회에서 여름에 이제 여름 성경학교라 그래가지고 한 선생님이 아이들 데리고 이제 믿지 않는 자들한테 전도하러 나온 거예요. 길거리로. แล้วพอมันเข้าช่วงปิดเทอมหน้าร้อนนะครับทางคริสตจักรเนี่ยก็จัดกิจกรรมก็เลยไปประกาศที่หมู่บ้าน 지금이야 뭐 사탕이 뭐 귀하지 않지만 그때 당시에는 사탕 같은 것들이 귀할 ยุ 때거든요. คนี้ลูกอมไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้นถูกไหมครับแต่ว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยลูกอมเม็ดนึงเนี่ยมันหายากมาก 또 그냥 오라는 게 아니라 사탕을 주면서 이제 우리가 학교가 있으니까 오라고 이제 초청을 한 แล้ว 거예요. เขาก็เลยไปเชิญโดยไปให้ลูกอมเนี่ยแหละครับ 그냥 그 사탕을 받은 것 때문에 이제 교회를 아이들이 간 거죠. แล้วเด็กๆก็มาคริสตจักรเพราะเขารับลูกอมมาแล้ว 근데 그 교회가 규모가 굉장히 좀 컸어요. แล้วคริสตจักรแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ 그러다 보니까 사람들이 많았어요. ก็เลยมีคนเยอะครับ 의자도 이런 의자가 아니라 긴 แล้ว 의자였어요. ก็เป็นเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้แถวยาวอะครับที่ไม่ใช่แบบว่านั่งทีละคน 얼떨결에 사탕 하나 받은 죄 때문에 이제 교회 간 거죠. และเพราะเขารับลูกอมมาแล้วเม็ดหนึ่งเขาก็เลยต้องไปที่คริสตจักร 근데 교회 새로 왔다고 앞에 쫙 앉힌 거예요. แล้วพอมาใหม่เขาก็มาให้นั่งหน้าสุด 그리고 이제 담임 목사님이 이제 설교를 하신 แล้ว 거죠. เสพิบาลประจำคริสตจักรก็เริ่มเทศนา 알아들을 수 있겠습니까? แล้วคิดว่าฟังรู้เรื่องไหมครับ 그 소년이 목사님이 기도하는 사이에 바닥으로 기어가지고 나간 거예요. และระหว่างที่เสพิบาลอธิษฐานอยู่นะครับเด็กคนนี้ก็เลยมุดลงไปข้างใต้แล้วก็มุดออกไป 그 사람이 이제 고등학교를 들어갔어요. แล้วเด็กคนนี้ครับเข้ามัธยมปลาย 고등학교에 들어가서 뒤에 이제 좀 약간 불량 학생이랄까 그 학생들이랑 같이 어울린 거예요. แล้วเขาก็เริ่มเป็นเด็กหลังห้อง 그 앞에 그 반에 보면 그 앞에 앉아 있는 학생들은 좀 소위 말하는 착한 학생들이었어요. แล้วก็เด็กหน้าห้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กดีถูกไหมครับ 이 착한 학생들의 특징이 뭐냐? และเอกลักษณ์ของเราเด็กดีทั้งหลายคืออะไร 교회를 다니는 거예요. คือมาคริสตจักรครับ 그러니까 저 뒤에 불량 학생들이 แล้วเด็กหลังห้องครับ 요 착한 학생들 조그만 학생들을 갖다 계속 심부름 같은 걸 시키는 ก็ 거예요. เลยใช้คนที่นั่งหน้าห้องบ่อยๆ แบบไปซื้อขนมไปซื้อของ 근데 그 뒤에서 같이 그 좀 불량하다고 하는 사람이랑 같이 있었던 그 한 사람이 그거를 이제 못 본 거예요. 그 뒤에서 불량한 학생들이 착한 애들을 괴롭히는 거. แล้วมีเด็กคนหนึ่งครับเขาไม่เห็นว่าเขารังแกเด็ก 그러고선 오히려 그 약한 착한 아이들을 보호해 준 거예요. แล้วเขาก็พยายามปกป้องเด็กหน้าห้องให้ 그렇게 교회도 알지 못하고 그런 뭐 하나님으로부터 어떤 부름도 받지 않았는데 그런 시작이 있었던 거예요. ก็มีการเริ่มต้นแบบนี้ครับว่าเขาไม่ได้รู้จักคริสตจักรเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้า แต่เขาคนเนี้ยเขาไปปกป้องเด็กเฉย 여기서 더 진행이 되면 안 될 것 같아서 여기서 마치도록 ๆอาจาร 하겠습니다. ย์รู้สึกว่าพูดต่อน่าจะงงกว่านี้นะครับอาจารย์จะหยุดเรื่องนี้ไว้แค่นี้ 그 사람이 바로 저입니다. นั่นแหละครับคืออาจารย์โจเอง 전혀 하나님과 상관없는 가문 속에서 태어나서 หมายความว่าหมายถึงว่าเด็กคนนั้นก็คืออาจารย์โจนะครับเติบโตมาในครอบครัวที่นมัสการลูกเคารพ 얼떨결에 사탕 하나 받은 것 때문에 교회 간 것 같았지만 ได้ไปคริสตจักรเพราะได้รับลูกอม1 เม็ด 사실은 그게 저한테 굉장히 머리에 많이 남아 แต่เอา 있었어요. เข้าจริงๆเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะประทับฝังอยู่ในหัวอาจารย์นานมากครับ 들은 말씀도 없고 ไม่มีพระวจนะที่เคยได้ยินนะครับ 기도 한번 제대로 한 적도 없고 ไม่เคยอธิษฐานแบบจริงๆจังๆสักครั้งด้วย 그냥 잠시 앉아 있었는데 머리가 아파가지고 แต่แค่นั่งอยู่เฉยๆแล้วรู้สึกว่ามันปวดหัว
도망쳐 나온 거예요. ก็เลยหนีออกจากโบสถ์ 그랬던 그 잠깐 그 교회를 갔던 그 발걸음이 ในก้าวเท้าเล็กๆที่ไปแบบไม่ได้เต็มใจด้วยซ้ำ 어느 날 어느 한 나라의 선교사로 온 거예요. วันหนึ่งถูกส่งมาเป็นมิชชันนารีที่ประจำหนึ่งประเทศ 제가 없었다면 ถ้าไม่มีอาจารย์ 지금 헷갈리고 있는 우리 로키도 없었겠지요. ล่ามที่ยืนงงว่าอาจารย์ต้องการที่จะสื่ออะไรก็คงยังไม่มีด้วย 신앙생활을 할 것 같으니까 딴 교회에서 했을 ก็ 수도 คงจะดำเนิน 있겠죠. ชีวิตในความเชื่อในคริสตจักรอื่น 아닙니다. แต่ไม่ครับ 하나님은 처음부터 계획하신 게 있어요. ตั้งแต่แรกพระเจ้าทรงมีแผนการของพระองค์อยู่แล้ว 그래서 결국은 하나님이 원하시는 자리로 인도하시는 แล้ว 거예요. ท้ายที่สุดพระเจ้าก็จะนำเราไปในที่ที่พระเจ้าทรงต้องการมากที่สุด 저는 지금 제 개인 얘기를 하려고 하는 것이 ตอนนี้อาจารย์ 아니라 ไม่ได้กำลังจะพูดถึงเรื่องส่วนตัวนะครับ 제 얘기가 제 개인의 얘기가 아니라 여러분들의 얘기입니다. แต่กำลังจะพูดถึงเรื่องราวของเราแต่ละคนทุกคนครับ 앞으로 미래에 여러분들이 있어야 될 자리가 어디인지 ที่ที่เราควรจะอยู่ในอนาคตคือที่ไหน 여러분들은 모르실 수 있어요. เราอาจจะไม่รู้ได้ครับ 분명히 하나님은 แต่พระเจ้า 하나님의 계획 속에 있으신 ทรง 거예요. มีแผนการต่อเราทุกคนอย่างแน่นอน 또 여호와 하나님께서 아브라함을 불러서 하시려 하는 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าพระยาเวห์ต้องการที่จะทำโดยผ่านอับราฮัม 가장 연약했던 가장 소망 없던 아브라함을 불러서 พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมที่สิ้นหวังที่สุดและอ่อนแอที่สุด 믿음의 조상으로 만들었어요. เปลี่ยนมาเป็นบิดาแห่งความเชื่อครับ 전혀 하나님 앞에서 자랑가랑은 하나도 없는 저를 불러서 선교사로 세워주셨어요. แล้วพระเจ้าก็เรียกคนที่ไม่ได้ทำอะไรดีเลยแม้แต่อย่างเดียวอย่างอาจารย์มาให้เป็นมิชชันนารี 그렇다면 하나님은 분명히 여러분들을 향한 분명한 계획이 있으시다는 ถ้าเป็น 거예요. แบบนั้นแก่เราแต่ละคนพระเจ้าก็มีแผนการที่สมบูรณ์แบบเช่นกันครับ 아브라함을 불러서 하나님이 원하시는 자리에 앉혀놓으신 것처럼 เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมและให้ไปอยู่ในที่นั่งที่พระเจ้าทรงต้องการ 하나님은 여러분들을 불러서 พระเจ้าก็ทรงเรียกเราเช่นกันครับ 하나님이 계획하신 그곳에 앉히시기 위해서 เพื่อให้เรานั่งอยู่ในที่ที่พระเจ้าทรงวางแผนเอาไว้ 여러분들을 먼저 이 자리에 앉게 하신 พระเจ้า 거예요. จึงให้เรานั่งอยู่ตรงนี้ก่อน 그래서 우리가 하나님이 하시고자 하는 일에 เพราะฉะนั้นในการงานที่พระองค์ทรงต้องการที่จะทำ 우리가 할 수 있는 것은 아무것도 없습니다. สิ่งที่เราสามารถทำได้ไม่มีครับ 지금 내가 있는 자리에서 ในที่ที่เราอยู่ณตอนนี้ 할 수 있는 건 한 가지예요. สิ่งที่เราสามารถทำได้เพียงแค่ 여러분들이 อย่างเดียวครับ 은혜 받으시는 คือ 거예요. การรับพระคุณครับ 여러분들이 그 말씀을 사모하시는 거예요. และรักในพระวจนะที่พระเจ้ามอบให้ 그거 하나만이 하나님 앞에서 우리가 할 수 있는 거고 มีเพียงแค่เรื่องนี้แหละครับที่เราทำได้ต่อหน้าพระเจ้า 하나님은 그때서 비로소 하나님이 하시고자 하는 일을 여러분들에게 보여주신 แล้ว 거예요. ในตอนนั้นเองครับที่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยสิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำให้แก่เราได้รู้ 이 사실을 믿고 ขอให้เราเชื่อในความจริงนี้ 현장에서 실제적으로 이 말씀이 성취되시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. ขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ที่พระวจนะนี้จะสำเร็จในชีวิตของเรานะครับ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 하나님이 원하시는 자리에 있게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราอยู่ในที่ที่พระองค์ทรงต้องการ 각자 우리 개인을 향한 하나님의 자리가 어디인지를 깨닫는 우리의 삶이 되게 하여 ขอให้ชี 주옵소서. วิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ตระหนักถึงที่ที่เราควรที่จะอยู่ที่พระเจ้าทรงต้องการ 어떤 상황과 환경 가운데 있든지 ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการและเหตุการณ์แบบไหนก็ตาม 오직 하나님께 영광 드리는 우리의 삶이 되게 하여 ขอให้ชี 주옵소서. วิตของเราเป็นชีวิตที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ทูลขอและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.